นายห้างป่าไม้ฝรั่งปะทะเสือกินคนแห่งล้านนาเรื่องจริงเมื่อ100 ปีก่อนค่ำวันหนึ่งกลางเดือนตุลาคมพ.ศ. 2456ในห้างป่าไม้คนใหม่ของบริษัทบอมเบย์เบอร์มากำลังนั่งเรือหางแมงป่องมาตามลำน้ำแม่ปิงผ่านตัวเมืองระแหงบัณฑิตหนุ่มจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดผู้นี้เพิ่งเดินทางมาถึงสยามโดยมีจุดหมายปลายทางที่เมืองลำปางไม่นานจากนั้นเรือของเขาก็เข้าเทียบท่าที่ริมฝั่งเลยตัวเมืองขึ้นไปราว2 กิโลเมตรอึดใจต่อมาก็มีบุรุษชาวอังกฤษตัวผอมสูงไว้หนวดเฟิร์มเดินลงมาจากสำนักงานบริษัทบอมเบย์เบอร์มาพร้อมเอ่ยทักทายผู้มาใหม่วิลเลียมส์ใช่ไหมครับทางกรุงเทพโทรเลขบอกผมมาหลายวันละว่าคุณกำลังจะมาวันนี้ค่ำแล้วยังไม่ต้องขนหีบเงินขึ้นไปไว้บนออฟฟิศเดี๋ยวผมจะให้ยามลงมาเฝ้าไว้ในเรือส่วนวิลเลียมส์เชิญขึ้นไปทานข้าวกับผมข้างบนครับบุรุษผู้เข้ามาทักทายนี่คือเวสตันเอลเวสเขาเข้ามาทำงานเป็นในห้างป่าไม้14 ปีมาแล้ว6 ปีแรกวนเวียนอยู่ในป่าสัมปทานแถบจังหวัดเชียงใหม่จากนั้นก็ถูกย้ายมารับผิดชอบเป็นหัวหน้าสถานีที่เมืองระแหงหรือตากโดยมีผู้ช่วยฝรั่งเพียงคนเดียวแต่ทั้งคู่ก็ต้องเข้าป่าไปทำงานคนละแห่งตลอดทั้งปีจึงไม่ค่อยได้เจอกันสำหรับเวสตันเอลเวสแล้วการอยู่โดดเดี่ยวเช่นนี้ถือเป็นเรื่องปกติเขาประจำอยู่ที่ระแหงนี้มาเกือบ10 ปีแล้วและเพื่อไม่ให้กลายเป็นคนติดสุรากิจกรรมยามว่างของเขาคือล่าสัตว์ป่าคืนนั้นบนชั้น2ของอาคารสำนักงานภายใต้แสงตะเกียงดัตช์ลีวิลเลียมที่เพิ่งมาถึงสยามจึงได้เห็นรางวัลจากการล่าของเขาอยู่กลัดเกลื่อนไม่ว่าจะเป็นหนังเสือดาวเสือดำหรือเสือโคร่งที่ปูบนพื้นห้องหรือเขาวัวกระทิงวัวแดงควายป่าเลี้ยงผาหรือเขากวางหลักชนิดตามฝาผนังเอลเวสได้รับการกล่าวขานว่าเป็นนายพรานมือฉมังแต่คนเราไม่ว่าจะเก่งเพียงใดก็มีโอกาสพลาดได้เขาได้เล่าถึงเรื่องการเผชิญหน้ากับเสือโคร่งครั้งหนึ่งให้วิลเลียมฟังซึ่งต่อมาวิลเลียมส์ได้นำมาเขียนไว้ในหนังสือ Jungle Prison ถอดความได้ว่าเช้าวันหนึ่งช่วงต้นฤดูฝนของปีพ.ศ. 2450ขณะที่เอลเวสเข้าไปทำงานที่ป่าแม่วงเขาได้รับรายงานจากคนรับใช้ว่าพบซากกวางที่ถูกเสือกินไปครึ่งตัวอยู่ริมแม่น้ำมีรอยเท้าเสือวนอยู่โดยรอบด้วยประสบการณ์ของคนรับใช้ผู้นี้เขามั่นใจว่าเสือตัวนี้คงหมอบอยู่ในดงหญ้าพงริมแม่น้ำเพื่อรอมากินซากที่เหลือเอลเวสจึงสั่งให้ควานช้างนำก้อนหินขนาดเท่ากำมือใส่ถุงผ้าบรรทุกหลังช้าง2 เชือกเข้าไปในดงหญ้าเมื่อไปถึงก็ให้ควานช้างขว้างก้อนหินไล่เสือออกมายังที่ว่างริมแม่น้ำได้ผลไม่นานนักเสือโคร่งตัวหนึ่งก็แหวกดงหญ้าออกมาเอลเวสซึ่งขณะนั้นแอบอยู่ใต้ต้นไม้ริมฝั่งน้ำไม่รอช้าขยับออกมาจากที่ซ่อนเล็งลำกล้องปืนไรเฟิลคู่มือไปยังเป้าหมายเสือตัวนั้นซุดตัวลงแป๊บเดียวก่อนจะทะลึ่งพรวดลุกขึ้นวิ่งควบตรงมาที่เขาเอลเวสโยกคานเหวี่ยงปืนยิงออกไปอีกครั้งมันล้มลงไม่เป็นท่าห่างไปไม่ถึง10 เมตรแต่ก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์มันพุ่งกระโจนเฮือกสุดท้าย2 ขาหน้ากางอุ้งเล็บเต็มที่เอลเวสไม่ทันตั้งตัวขาขวาของเสือจึงตะปบเข้าฉีกท้องของเขาเป็นแผลชะกันแต่นั่นก็เป็นวาระสุดท้ายของเสือโคร่งตัวนั้นบรรดาคนงานจึงต้องรีบหามเอลเวสซึ่งมีแผลเวอะหวะตั้งแต่สะดือลงไปถึงสะโพก
ออกจากป่าแม่วงเพื่อไปส่งลงเรือเข้ากรุงเทพโดยเร็วที่สุดก่อนส่งตัวไปรักษาต่อที่กรุงลอนดอนของอังกฤษเขาต้องนอนสมอยู่ในสถานพยาบาลหลายสัปดาห์จึงพ้นขีดอันตรายและกลับมาทำงานต่อในสยามเอลเวสลาออกเมื่อพศ 2461 และได้ไปทำไร่ชาที่อินเดียโดยทิ้งคำปูนภรรยาชาวล้านนาและลูก3 คนไว้ในสยามต่อมาอีก2 ปีเขาก็ถูกจับคู่ให้เข้าพิธีสมรสกับเจ้าสาวชาวผู้ดีอังกฤษแต่เรื่องของเขาก็จบลงอย่างสุดเศร้าเวสตันเอลเวสยิงตัวตายเมื่อเดือนธันวาคมพศ 2464 หลังแต่งงานได้ไม่ถึง1 ปีอีกเรื่องที่เขย่าขวัญยิ่งกว่าเรื่องแรกเกิดขึ้นที่ป่าเมืองปงเมื่อพศ 2460 ขณะนั้นบริษัทสยามฟอเรสต์ได้วางรางรถไฟยังไม่ถึงบ้านห้วยเข้ากำแต่ก็ได้เริ่มใช้งานขนส่งมาลงที่บ้านนาปรังริมแม่น้ำยมได้ 2-3 ปีแล้วผู้จัดการป่าไม้ของบริษัทขณะนั้นคือมิสเตอร์เอลเดอร์ที่เห็นด้านขวามือบนรถต็อกคันหน้าส่วนด้านซ้ายมือน่าจะเป็นมิสเตอร์มาร์ตินผู้ช่วยของเขาซึ่งดูแลอยู่ที่บ้านนาปลังรถไฟของบริษัทจึงกลายเป็นพาหนะของชาวบ้านไปโดยปริยายเพราะสะดวกรวดเร็วกว่าเดินหรือนั่งเกวียนไปยังที่หมายพวกเขาจะแอบนั่งมากับท่านซุงแม้ว่าบริษัทพยายามห้ามปรามเพราะอันตรายแต่ก็ไม่ค่อยได้ผลในที่สุดจึงเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นจนได้ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ถึงขนาดที่รองกงสุลอังกฤษที่ลำปางมิสเตอร์ฮิลเยอร์ระบุไปในรายงานถึงต้นสังกัดเมื่อพศ 2467 และต่อมาเรจินัลด์แคมเบลในห้างป่าไม้อีกคนของบริษัทนี้ก็ได้นำรายละเอียดเรื่องนางเสือโคร่งแห่งป่าเมืองปงไปเขียนไว้ในหนังสือทิกวาล่าที่โด่งดังในสมัยนั้นเรื่องมีอยู่ว่าเย็นวันหนึ่งขณะที่รถไฟบรรทุกท่อนซุงกำลังวิ่งลงเนินมาจากกิ่วดงดำเพื่อนำท่อนซุงมารวมหมอนที่บ้านนาปลังริมแม่น้ำยมแต่เนื่องจากช่วงนี้เป็นทางลาดชันทำให้ชาวบ้านคนหนึ่งที่แอบนั่งมาบนท่อนซุงพลัดตกจนถูกรถไฟทับตัดคอขาดอยู่คารางเมื่อไมมีทางช่วยเหลือใดๆคนขับจึงต้องทิ้งศพไว้ที่ตำแหน่งเดิมเพื่อรีบมารายงานให้ผู้ใหญ่บ้านที่นาปลังแต่กว่ารถไฟจะมาถึงนาปลังก็มืดค่ำผู้ใหญ่บ้านจึงไปตรวจที่เกิดเหตุไม่ทันในวันนั้นรุ่งเช้าผู้ใหญ่บ้านและมิสเตอร์มาร์ตินจึงไปตรวจที่เกิดเหตุเมื่อไปถึงต้องตกตะลึงเพราะเห็นแต่หัวคนกับรอยเลือดโดยมีร่องรอยส่วนลำตัวถูกลากออกไปจากบริเวณนั้นเมื่อพวกเขาตามรอยนั้นไปจึงพบกับภาพสยดสยองของซากมนุษย์ที่ถูกฉีกกินโดยมีรอยเท้าเสือขนาดใหญ่วนอยู่โดยรอบไม่กี่วันหลังจากนั้นกุลีของบริษัทคนหนึ่งก็ถูกเสือลากไปกินอีกถัดมาไม่นานกลางดึกคืนหนึ่งเสือตัวนี้ก็เหิมเกริมขนาดไปลากเอากุลีคนหนึ่งที่นอนเรียงกันอยู่ในเพิงที่พักออกมาเป็นอาหารที่สำคัญไม่ได้ลากเอาคนที่นอนด้านนอกแต่กลับไปลากเอาคนที่นอนด้านในเหมือนตั้งใจจะเขย่าขวัญเต็มที่ซึ่งคงเป็นที่สยดสยองอย่างยิ่งสำหรับกุลีเหล่านั้นที่เห็นเจ้าเสือลายพาดก่อนตะคุ่มลากเพื่อนตนเองไปต่อหน้าต่อตาจากนั้นบรรดากุลีจึงต่างขอลากลับบ้านกันเป็นที่โกลาหลระหว่างนั้นเจ้าลายพลาดกลอนยังคงออกล่าเหยื่ออยู่เป็นปกติชนิดเย้ยฟ้าทาดินในส่วนของพนักงานบริษัทรวมถึงเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องที่ตายด้วยกรงเล็บและเขี้ยวงงของเสือตัวนี้มีไม่น้อยกว่า29 คนทั้งนี้ยังไม่นับเหยื่อตามหมู่บ้านต่างๆแม้ชาวบ้านได้นำนายพลานฝีมือดีมาช่วยล่าเจ้าลายพาดกลอนเจ้าเล่ห์แต่ก็หาตัวไม่เจอทั้งที่มีเหยื่อเกิดขึ้นเกือบทุกวันจึงเกิดการเล่าขานกันว่ามันคือเสือสมิง
ต่อมาวันหนึ่งมีข่าวว่าชาวบ้านไปพบศพในป่าไม่ห่างจากสำนักงานบริษัทสยามฟอเรสต์ที่นาปลังมากนักคาดว่าถูกเสือลากไปกินคืนที่ผ่านมามิสเตอร์มาร์ตินจึงนำกุลี4 คนไปตรวจสถานที่คนหนึ่งถือปืนแก๊ปไปด้วยเมื่อถึงที่เกิดเหตุก็พบร่างคนถูกเสือกัดกินไปบางส่วนมิสเตอร์มาร์ตินจึงบอกให้บรรดากุลีปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้สูงๆเข้าไว้ส่วนตัวเขาเดินย้อนกลับตั้งใจไปเอาปืนอานุภาพสูงจากที่พักเขาเดินดุยๆไปคนเดียวโดยไม่มีอาวุธใดๆทั้งที่เสือยังวนเวียนอยู่บริเวณนั้นเป็นที่น่าเสียวไส้ยิ่งนักหลังจากมาร์ตินได้ปืนจุด303ไรเฟิลมาแล้วเขาก็รีบเดินกลับในราว200 เมตรจะถึงที่เกิดเหตุก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น1 นัดเขาจึงออกวิ่งไปยังที่มาของเสียงเมื่อไปถึงก็พบว่านางพญาเสือโคร่งตัวหนึ่งตายสนิทโดยพิษกระสุนเพียงนัดเดียวจากปืนแก๊ปฝีมือของกุลีที่กำลังยืนขาสั่นอยู่ไม่ห่างซึ่งโดยปกติบุคคลผู้นี้หาใช่นายพรานฝีมือดีที่ยิงปืนแม่นยำแต่ประการใดไม่หรือนี่คือกงกรรมกงเกวียนแต่ชาติปางก่อน